ยละว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องตึงมาละเดินในคำเนืองให้จำไว้ในใจก่อนผู้สมัครสมาชิกสภาเกษตรกรเขตอำเภอโนนคุณเบอร์2เด้อพี่น้องให้จำไว้แม่นาอย่าลืมให้จำมันแม่นาซอยกันโอ้ยเด้อน้องโอ้ยน้องละนาและมาบัดนี้สวัสดีเด้อพี่น้องในท้องถิ่นของเฮาชาวอำเภอโนนคุณคู่สุคนให้ฟังไว้และมีข่าวดีนำมาให้ข่าวประชาธิปไตยให้ฟังไว้ดอกสากลเรื่องตัวแทนเกษตรกรเบิดวาระอีกแล้วในปีนี้เลือกไม่เอาปี66นี่ละเจ้าเลือกตั้งไม่ให้สมบูรณ์พี่น้องเฮาเจ้าอำเภอโนนคุณโอ้ยโนนคุณ5ตำบลให้ฟังไว้เลือกเอาคนไปใส่เป็นตัวแทนของน้องพี่ความอยู่ดีกินดีมีอะไรได้ต่อพี่น้องอยู่ในท้องดอกกินเฮาเลือกตัวแทนพี่น้องเจ้าอำเภอหนึ่งมีคนเดียวจงเฉลียวในใจให้ไต่ต้องไว้เลยน้องพี่น้องเฮาชาวตำบลโนนคอการเกษตรต้องเหนื่อยคอต่อไปนี่ต้องเหืองหุงพี่น้องเฮาชาวตำบลหนองกุ้งต้องปรับปรุงด้านเกษตรให้ก้าวหน้าบ่มีลาแม่นตำถอยตำบลบกของเฮานี่ก็บ่ได้ด้อยถอยต่ำดอกลงไปพัฒนาให้ขึ้นมาไวโอ้ยไว้ด้านให้ส่วนหน้านั้นหาพืชพันธุ์เอามาให้แนวดีๆดอกมีแรงพืชหลังนาปลูกนาแล้งหารายได้ดอกต่อเติมตำบลโพกะสิเพิ่มหาเสริมต่อดอกทอถากทั้งพืชสวนม่วนผักอยู่ให้นาให้เขียวคุ้มพี่น้องเฮาเจ้าตำบลเล่ากว้างสิหางอกมาทุ่มซุ่มเบ็ดสวนให้นามื่นตาอาปากไม่ทุกตำบลต้องจับกุมให้ได้ร่วมใจไว้เป็นหนึ่งเด้อขอเสนอบอกท่านคนเก่งดีมีผลงานการเกษตรหลายล้นเลือนในคำหนึ่งคำแสนหมื่นอดีตผู้ใหญ่บ้าน7 ปีได้แม่นอยู่ยงดำลงตนอยู่พุ่นบ้านดอนแก้วหนองสามขาปัจจุบันเป็นประธานหน้าแปลงใหญ่อยู่ประจำโนนคุณนี่หน้าที่มีคือขับเคลื่อนบริหารจัดการน้ำลงหน้าสู่โซลาเซลล์บอกให้หูจัดตั้งดอกกุมมาการเกษตรสิก้าวหน้ามีน้ำทาใส่ห้องในคำหนึ่งเบอร์2ให้เพื่อลากาโนเอาไว้เป็นตัวแทนของเฮาได้ขันอาสามาด้วยใจในโครงการต้องสานต่อบ่ได้เคยคิดย่อท้อสิขอสู่บังใจขันอาสามารับใส่บ่มีดอกเงินเดือนบอกข่าวมาหาเตือนพี่น้องเฮาเจ้าโนนคุณไว้กาเบอร์2ให้เราได้สิสดใสบานเบ่งในคำหนึ่งเบอร์2เพิ่นหากเป็นคนเก่งทำงานอยู่ด้านนี่หลายปีแล้วแต่ผ่านมาการเกษตรต้องก้าวหน้าน้ำท่าต้องสมบูรณ์พี่น้องเฮาเจ้าอำเภอโนนคุณให้ใส่กาเบอร์2ไว้อย่าสิลืมไปใส่สิทธิประชาธิปไตยของพี่น้องที่ของอยู่
เลือกตัวแทนเกษตรกรทางการเพิ่นบอกให้หูอย่าได้ดูแม่นอยู่เฉยเลือกเอาคนเป็นงานด้านที่ยิ้มเสมอเกยหัวอายย้อนพอใจเลือกเอาคนหัวใสบ้องไว้การงานของอย่ามัวไปคืดบกพร่องกะเอาไผดอกคนอื่นนายคำหนึ่งคำแสนหมื่นเบอร์2เด้อพี่น้องสิเห็นมองดอกบ้องงานให้หน้าสวนทุกหมู่บ้านสิเหืองหุงตะลุงไก่น้ำกับไฟมาดำกันอยู่ให้นานอป่าทางโซลาเซลล์สิมาสร้างติดตั้งแผงอยู่หน้าทานงบประมาณแต่ละกุมบาดันเงิน3 ล้านสิลังลงขอท่านจงเชื่อใจจำไว้เถิดจงบังเกิดแก่ท่านนากาเบอร์2ได้คำหนึ่งคำแสนหมื่นขอรับรองแล้วพี่น้องจะภูมิใจไรกังวลโอ้ยบอกทุกคนเอาไว้วันที่19 มีนาปี2566ก่อนเลือกตัวแทนเกษตรกรเจ้าอำเภอโนนคุณเฮาเอาเบอร์2เด้อพี่น้องให้จำไว้แม่นาอย่าลืมให้จำไว้แม่ลาอย่าลืมโอ้ย